มาสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวงไปสกุลสุคนพอกับประหลัดเอกคือเก่ามาครับพี่น้องมาเลยมากินตำทะเลรวมนะครับผมตำขนมจีนทะเลรวมครับผมนี่ปลาแกมปลากับกระซิมีหลายอย่างเลยครับพี่น้องเนี่ยขึ้นบ่ได้ก็มีพี่น้องเลยมาบ่ได้อยู่ไกลมากินน้ำบาลันเด้อแซ่บๆเลยพี่น้องแซ่บๆเป็นเผ็ดทำเองกินเองเน่ครับอะไรครับเนี่ยเดือดไปคือเก่ามาครับพี่น้องคำแรกแข่งมันนะครับพี่น้องเนาะมากุ้งมือทะเลจัดนักจัดเต็มเลยพี่น้องเลยแต่พอจัดให้ใส่มากระถินน้ำเด้อพี่น้องกระถินผักเกษตรมาเมนูนี้เข้ากับบรรยากาศเลยพี่น้องฝนตกลิ้นทุกวันเลยใส่น้ำปูลาเลยพี่น้องทั้งหมดเลยเนี่ยกุ้งทุกพี่น้องเอาหยองเขาบุ้งอร่อยมากฝากกดไลค์กดแชร์มาลันเด้อพี่น้องแซ่บหลายอร่อยมากแต่ปลากระเจน้ำใส่กุ้งใส่หมึก
อืมจับน้ำใส่น้ำโคลาได้เป็นยังไงมันจะแซ่บบาราก็กินครั้งแรกแต่ว่าแซ่บแต่เป็นกำลังใจผมได้เห็นคลิปหรือว่าเปิดโหมดมือ10เนาะพี่น้องสู้ๆไปนำกันได้พี่น้องเด้อบารัดกับกำลังเริ่มเห็นแบบว่ายอดวิวพัฒนาหลายได้พี่น้องเด้อแต่กับบารัดผมไม่เคยท้อนะครับผมบารัดคิดว่าเมื่อใดเมื่อหนึ่งต้องสำเร็จนะพี่น้องเด้ออืมอืมอืม
แต่พี่น้องแต่แล้วมันก็สิยาวเกินนะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเด้อที่เข้ามารับชมมากดไลค์มากดติดตามบัตรเด้อครับขอให้เพื่อนๆเจอแต่สิ่งดีๆเด้อครับขอบคุณครับ